วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาวินและเพื่อนๆตั้งใจจะไปกางเต็นท์พักผ่อนกันที่อุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีพวกเขาเตรียมตัวกันเป็นอย่างดีทั้งอุปกรณ์กางเต็นท์อาหารเครื่องดื่มทุกอย่างพร้อมวินและเพื่อนๆเตรียมตัวกันเป็นอย่างดีวินเป็นคนที่ชอบเที่ยวป่าอยู่แล้วจึงรู้ดีว่าควรเตรียมอะไรไปบ้างเขาจึงเตรียมอุปกรณ์กางเต็นท์ให้พร้อมรวมถึงอาหารและเครื่องดื่มที่กินง่ายและพกพาสะดวกเช่นข้าวกล่องขนมน้ำดื่มกาแฟเพื่อนๆของวินก็ช่วยเตรียมตัวกันอย่างเต็มที่เช่นกันทุกคนต่างตื่นเต้นที่จะได้ออกไปเที่ยวป่าด้วยกันเมื่อทุกคนมาถึงที่หมายพวกเขารีบกางเต็นท์และจัดเตรียมข้าวของต่างๆจากนั้นก็ออกมานั่งล้อมวงกินข้าวกันบรรยากาศยามเย็นนั้นช่างเงียบสงบและโรแมนติกแสงแดดอ่อนๆเริ่มลับขอบฟ้าท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มอมแดงนกร้องขับกล่อมอากาศเย็นสบายวินและเพื่อนๆพูดคุยกันเรื่องต่างๆนานาตั้งแต่เรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องการเมืองไปจนถึงเรื่องผีสางบางคนเล่าเรื่องที่เคยเจอผีบางคนเล่าเรื่องที่เคยฝันเห็นผีบางคนเล่าเรื่องที่เคยได้ยินเสียงแปลกๆในตอนกลางคืนวินฟังเพื่อนๆเล่าเรื่องผีอย่างสนุกสนานจนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาจนมืดค่ำพวกเขาจุดไฟเพื่อให้สว่างและก็นอนลงพักผ่อนไม่นานนักก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากป่าลึกซึ่งไม่ห่างจากที่กางเต็นท์มากนักพวกเขาต่างพากันสะดุ้งตื่นและก็พยายามเพ่งมองไปทางต้นเสียงแต่ก็ไม่พบอะไรเสียงที่ได้ยินนั้นฟังดูเหมือนเสียงร้องไห้คร่ำครวญดังมาจากทิศทางที่ไม่ไกลมากเสียงนั้นแผ่วเบาและน่าขนลุกยากที่จะระบุได้ว่าเสียงมาจากอะไรวินลุกขึ้นจากเต็นท์และเดินไปสำรวจบริเวณรอบๆแต่ก็ไม่พบอะไรเลยเขาพยายามเพ่งมองเข้าไปในความมืดแต่ก็ไม่พบสิ่งใดที่บ่งบอกว่าเสียงนั้นมาจากไหนวินรู้สึกขนลุกสู้เขาไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อนเขาหันกลับมามองเพื่อนๆทุกคนต่างพากันนั่งตัวแข็งทื่อด้วยความกลัวนี่มันอะไรกันวะวินถามเพื่อนๆไม่รู้สิฉันว่ามันน่าจะเป็นเสียงสัตว์ป่าแต่มันก็ฟังดูเหมือนเสียงร้องของคนนะวินไม่แน่ใจว่าเสียงนั้นคืออะไรเขาเริ่มรู้สึกกลัวมากขึ้นเขาตัดสินใจเดินกลับไปที่เต็นท์โดยไม่สนใจที่จะหาต้นเสียงอีกต่อไปเพื่อนๆต่างพากันเดินตามวินกลับไปที่เต็นท์พวกเขาต่างรู้สึกกลัวเมื่อทุกคนกลับไปที่เต็นท์แล้วพวกเขาต่างพากันเข้านอนโดยไม่พูดอะไรกันอีกทุกคนต่างหวาดกลัวและไม่อยากได้ยินเสียงนั้นอีกพักหนึ่งเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ได้ยินชัดกว่าเก่าพวกเขารู้สึกขนลุกสู้บางคนถึงกับตัวสั่นไม่มีใครกล้าขยับตัวไปไหนเสียงที่ดังขึ้นอีกครั้งนั้นฟังดูเหมือนเสียงร้องคร่ำครวญดังมาจากทิศทางที่ใกล้เคียงกว่าเดิมเสียงนั้นดังและชัดเจนขึ้นจนทุกคนต่างได้ยินและรู้สึกกลัวนี่มันอะไรกันวะวินถามเพื่อนๆอีกครั้งฉันไม่รู้ฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นเสียงสัตว์ป่าที่ดุร้ายฉันก็กลัวเหมือนกันฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นเสียงผีร้ายทุกคนต่างพากันหวาดกลัวพวกเขาไม่กล้าขยับตัวไปไหนพวกเขาต่างกลัวว่าสิ่งที่อยู่นอกเต็นท์นั้น
บางคนถึงกับร้องออกมาด้วยความกลัว เสียงร้องของพวกเขาดังก้องไปทั่วป่า เสียงร้องคร่ำครวญนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ วินและเพื่อนๆรู้สึกเหมือนจะทนไม่ไหว พวกเขาตัดสินใจที่จะไม่นอน และฟังเสียงนั้นจนกระทั่งฟ้าสาง เมื่อฟ้าสาง วินและเพื่อนๆก็รีบเก็บข้าวของและเดินทางกลับ พวกเขาต่างรู้สึกเหนื่อยล้าและอ่อนเพลียมาก พวกเขาอยากกลับบ้านและลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นให้เร็วที่สุด เมื่อพวกเขาเดินทางกลับ ในระหว่างเดินลงจากป่านั้น จังหวะที่พวกเขาเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ พวกเขาก็สังเกตเห็นว่ามีผ้าหลากสีพันรอบต้นไม้อยู่ และมีร่องรอยการกราบไหว้อะไรบางอย่างบริเวณรอบๆตรงนั้น ทันใดนั้น จู่ๆก็มีลมพัดมาอย่างแรง พวกเขาขนลุกสู้ทำให้พวกเขายิ่งหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิมอีก เมื่อวินและเพื่อนๆเดินทางกลับถึงบ้าน ก็ต่างพากันเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ของวิน เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ก็พูดกับพวกเขาว่า เสียงที่เราได้ยินนั้น อาจเป็นผีหรือวิญญาณเจ้าที่สิงสถิตอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ที่พวกเขานั้นเห็น จึงแนะนำให้พวกเขากลับไปในป่านั้นอีก เพื่อไปขอขมาเจ้าที่พวกเขานั้นพบเห็นมา สิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะมีอยู่จริง อย่ามองข้ามในสิ่งที่มองไม่เห็น ทุกที่ย่อมมีเจ้าของปกปักรักษา ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ครับ